ครับไม่ได้คอยเลยนะคะก็พบกับช่องนะวันนี้นะคะก็จะทำการเปลี่ยนของจากกิจกรรมนะคะถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็ตอนนี้เราอยู่ในห้องนะคะแล้วก็มันก็ได้ยินเสียงนั้นเนาะเพราะเพื่อนเรานะคะเราเปลี่ยนนะคะจากที่บ้านนะเป็นโมนิค่ะโมนินะคะโมนิเนาะน่ารักมากๆเลยอันนี้แบบเรืองแสงนะคะโมนิน่ารักมีกล่องให้ด้วยนะคะไม่เล่นตาเขาใช่ไหมยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยค่ะเป็นไงใหญ่ไม่ได้เล่นเลยยืดยาวมากเลยกล้องล้มของใครค่ะขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจยืนมากๆเลยอันนี้เคยเล่นนะคะสนุกมากค่ะต้องซื้อค่ะต้องซื้อค่ะอันนี้เราจะเปลี่ยนของจากกิจกรรมค่ะอันนี้เราแจกนะคะเปลี่ยนจากมินิบันเป็นโมนิใครอยากได้ก็ไปเล่นในคลิปนะคะขอลาไปก่อนแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ